ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจิงเบบี้จิงโกะนะคะวันนี้เรามาพร้อมกับคลิป everyday makeup ที่เกาหลีกันลุคนี้ก็จะเป็นลุคที่แบบแต่งแบบสบายๆง่ายๆแล้วก็โทนสีแบบดูละมุนละมุนแล้วก็ที่สำคัญคือนี่นะคะเป็นเมคอัพที่แบบแทบจะไม่ติดแมสเลยคือจะมีติดแค่แบบเวลาที่เสียดสีที่จมูกอะไรอย่างนี้แต่ว่านอกนั้นก็คือสบายหายห่วงก็ไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าสดกันนะคะวันนี้หน้าจิงบวมมากจึงต้องขออภัยเนื่องจากแบบประจำเดือนมาวันแรกใช่ไหมแล้วเมื่อกี้จึงปวดท้องมากก็เลยไปนอนมาแล้วตื่นมาแล้วเราก็กินข้าวแล้วพอมาเปิดกล้องปุ๊บตกใจมากทุกคนเมื่อกี้เลยแบบไม่มีอะไรแหละเรามารีบแต่งหน้ากันนะคะแน่นอนว่าก่อนแต่งหน้าเราจะต้องแบบเตรียมผิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะบอกว่าเรื่องสกินแคร์ที่เกาหลีเนี่ยแต่ก่อนเราจะชอบเชื่อว่าคนเกาหลีเขาจะแบบบำรุงผิวหลายขั้นตอนอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้จริงๆคนเกาหลีรอบตัวจริงหลายๆคนเลยแทบจะทุกคนเลยคือใช้สกินแคร์แบบน้อยขั้นตอนมากเพราะว่าตอนนี้เขาแบบนิยมเทรนที่แบบเรียกว่าสกินแคร์ไดเอทนะคะก็คือเราไม่จำเป็นต้องลงสกินแคร์แบบมากขั้นตอนเน้นเอาเท่าที่จำเป็นก็พออย่างเพื่อนสนิทจริงพี่ที่จริงสนิทอย่างเงี้ยก็คือจะใช้แค่แบบเซรั่มเอเซนส์อะไรที่มันดีๆแล้วก็ใช้มอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดตอนเช้าอะไรอย่างนี้ก็คือจบขั้นตอนแล้วส่วนก่อนนอนนี้ก็อาจจะแบบแอดไอครีมเพิ่มก็ไม่ได้บำรุงอะไรมากขั้นตอนเลยไม่งั้นถ้าสมมติว่าเราทาแบบหนาๆไปเรื่อยๆมันก็มีโอกาสที่ทำให้ผิวตันเนื่องจากตอนนี้เราก็ยังต้องใส่แมสตอนเช้าอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็จะเน้นเป็นการแบบบำรุงผิวน้อยขั้นตอนซึ่งสกินแคร์ที่จริงจะใช้วันนี้เนี่ยเป็นน้ำตบแบรนด์คุณหมอจากที่ไทยเลยก็คือตัวนี้อันนี้คือ Vika Pico Lotion นะคะเป็นน้ำตบเห็ดที่มี Active Ingredient เข้มข้นถึง 3% นำเข้าจากญี่ปุ่นฝรั่งเศสแล้วก็เกาหลีถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าจริงๆช่วงนี้จริงแบบมีสิวขึ้นบ้างนะคะมันอาจจะแบบเหลือแต่รอยแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้คือก็มีสิวอุดตันต่างๆขึ้นซึ่งตัวน้ำตบอันนี้เนี่ยเขาจะช่วยเน้นแบบลดสิวลดผดผื่นผิวหนังอักเสบแล้วก็เซฟเดิมนะคะคือจะทำให้ผิวเราแข็งแรงชุ่มชื้นดูแบบอิ่มน้ำจะบอกว่าที่จริงลองใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าจริงไปส่อง IG เขามาแล้วคือเห็นว่าคุณหมออ่ะตั้งใจทำจริงๆแบบว่าตั้งใจมาให้ความรู้ตั้งใจอธิบายหมดเลยว่าเขาใส่ส่วนผสมอะไรบ้างคุณหมอเขาทำคลิปนั่งแบบอธิบายเลยว่าแต่ละส่วนผสมมันมีอะไรบ้างช่วยเรื่องอะไรบ้างแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าของเขาปลอดภัยจริงๆนะคะถ้าสมมติว่าเราแบบมีปัญหาผิวแบบนี้จะทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็สามารถทักไปปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะคะแล้วค่อยตัดสินใจซื้อแล้วคือคุณหมอเขาเป็นคนตอบเองนะคะอันนี้คือจริงคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเดี๋ยวจะโชว์ตัว texture ให้ดูก่อนอันนี้คือจริงชอบมากเพราะว่าเวลาเราเปิดมาเขาจะมีแบบเป็นเหมือนฝาปิดอันนี้ไว้นะคะมันก็จะแบบไม่หก texture น้ำตบของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นน้ำใสๆแล้วก็ไม่หนักผิวเลยอันนี้หลังล้างหน้าเนี่ยก็ให้เราใช้เป็นขั้นตอนแรกของสกินแคร์จะใช้กับมือหรือว่าใช้กับสำลีเป็นโทนเนอร์ก็ได้นะคะทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยเดี๋ยวจริงจะใช้กับสำลีนะคะถ้าใครใช้สำลีแบบจริงอย่างเงี้ยสามารถแบบเช็ดแล้วก็เอาโปะหน้าให้มันเป็นมาสก์ก็ได้นะคะตอนใช้ตัวนี้คือจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนมีน้ำมาอุ้มผิวนะคะมันจะให้ความฉ่ำแบบมากแต่ว่าไม่หนักผิวเลยถ้าใครอยากใช้เป็นมาสก์แบบจริงก็ให้โปะทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะคะถ้าใช้เทคนิคนี้ก็จะทำให้ผิวยิ่งชุ่มชื้นกว่าเดิมหลังใช้ก็คือผิวดูฟูขึ้นจริงๆนะคะอันนี้คือเขาจะเป็นการเตรียมผิวเราด้วยฉะนั้นเวลาแต่งหน้าเมคอัพอย่างเงี้ยก็จะเกาะผิวดีผิวจะดูสดใสแล้วก็ไม่หมองไม่ดรอประหว่างวันส่วนตัวจริงคิดว่าตัวเนี้ยคือเตรียมผิวตอนเช้าทาแค่ตัวเดียวแล้วก็ทากันแดดเลยก็ได้นะเพราะว่าอันเนี้ยเขาให้ความชุ่มชื้นแบบเหมือนเราบำรุงหลายขั้นตอนแล้วอะมันแบบโอเคมากแล้วก็เพียงพอสำหรับการเตรียมผิวทุกคนอยู่ๆเมื่อกี้แสงมันเปลี่ยนทิศแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าอยู่ๆหน้าแบบมืดมากก็ขออนุญาตแบบโรเตทมาตรงนี้นิดนึงจะบอกว่าน้ำตบตัวนี้คือเขาเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะเพราะว่าเขาใส่ส่วนผสมมาแบบดีมากๆบางส่วนผสมก็คือเป็นส่วนผสมที่ราคาแพงมากเหมือนกันก็หลักๆจะมีอยู่6อย่างนะคะเดี๋ยวจริงจะอธิบายให้คร่าวๆแล้วก็จะมีแนบให้ตรงนี้ด้วย1ก็คือจะมีสารสกัดจากเห็ดอยู่3สายพันธุ์นะคะอันนี้เนี่ยคือจะช่วยทำให้ปราการผิวเราแข็งแรงได้รับการกระตุ้นให้คอลลาเจนมันผลิตมาก็เลยจะทำให้หน้าเรามีความอิ่มดูฟูดูแบบเด้งฉ่ำน้ำมีเอ็กโตอินจากธรรมชาติที่ทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยคงสภาพนะคะไม่ว่าจะโดนรังสีหรือว่าโดนแดดอะไรอย่างงี้ก็ไม่เสื่อมสลายไม่เสื่อมสภาพมีโปรไบโอติกที่ช่วยรักษาสมดุลผิวเราทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ทนต่อแบบเชื้อโรคต่างๆได้ดีขึ้นมีเบต้ากลูแคนที่เป็นส่วนผสมที่แบบแพงมากแล้วก็หายากมากนะคะมีสารสกัดจากใบบัวบกที่ช่วยปลอบประโลมผิวลดรอยดำรอยแดงแล้วก็มีซิงค์ PCA นะคะอันนี้ก็จะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียไม่ให้เกิดสิวตัวนี้ก็คือเหมาะมากสำหรับใครที่แบบกำลังมีปัญหาสิวรู้สึกว่าผิวตัวเองไม่แข็งแรงขาดความชุ่มชื้นคือตัวนี้เขาก็จะช่วยแบบปรับสมดุลทำให้ผิวเราแข็งแรงแล้วก็สิวไม่ค่อยขึ้นที่สำคัญ
คัญคือผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะเขาไม่มีน้ำหอมน้ำมันแอลกอฮอล์ซิลิโคนแล้วก็พาราเบนพิโกโลชั่นอันนี้ก็100 ml นะคะราคา410 บาทยังไงก็ไปลองกันได้เลยทุกคนนี่เป็น attempt ที่2ในการถ่ายพาร์ทเมคอัพจริงๆนะคะคือวันก่อนอะจริงอะถ่ายทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมแล้วจริงก็แบบมาพาร์ทแต่งหน้าแล้วก็แต่งอะไรเงี้ยแล้วคือสักพักอะแสงมันเปลี่ยนแบบไม่ไหวแล้วทุกคนมันเปลี่ยนแบบปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วตอนจริงไปตัดคลิปอะมันไม่สามารถแก้แสงได้อะฉะนั้นจริงก็เลยมาถ่ายใหม่ให้ทุกคนนะคะก็เลยอาจจะดูแบบสภาพมันมีอะไรแบบสลับไปนิดนึงหรือว่าแบบจริงไม่ได้ใส่เสื้อกั๊กเพราะว่าตอนนี้จริงๆร้อนมากก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามาคอนติเนียพาร์ทแต่งหน้ากันขั้นตอนแรกจริงจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะช่วงนี้จริงใช้ตัวนี้บ่อยมากมันแบบปกปิดดีแล้วก็โทนสีแบบโอเคสำหรับจริงแต่เราก็จะแบบปกปิดแค่นิดเดียวแล้วก็คูชั่นเนี่ยจริงอยู่เกาหลีจริงมีใช้อยู่แค่2ตัวนี้นะคะมีของโซวาซูแล้วก็ของคลีโอตัวนี้ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ของคลีโออันนี้เนี่ยมันติดแมสน้อยมากถึงมากที่สุดนะคะแล้วก็โซวาซูอันเนี้ยมันก็ติดแมสแต่ว่าผิวสวย จริงก็เลยชอบแต่เดี๋ยวจริงจะให้ดูสีนี่นะจะเห็นได้ว่าอันนี้คือของโซวาซูนะมันจะแบบแมทช์กับสีผิวจริงมากกว่าส่วนคลีโอเนี้ยมันจะมีความแบบไบรท์ขึ้นมานิดนึงตัวเลือกของคลีโอมีให้เลือกสีน้อยมากนะคะจริงก็เลยต้องเอาสีนี้มาใช้แล้วมันเป็นฟิลเหมือนแบบโทนอัพเลยแล้วก็ปกปิดแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะเอาไว้ใช้แบบขำๆแบบโปะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ออกข้างนอกแต่ว่าของโซวาซูให้การปกปิดดีแล้วก็ผิวสวยกว่านะคะแต่ข้อเสียก็แค่แบบเขาติดแมสก็เดี๋ยวจริงจะใช้เป็นของคลีโอให้ดูแล้วกันเผื่อคนอยากดูว่ามันออกมาเป็นยังไงจริงก็จะเบลนด์ไปพร้อมกับคอนซีลเลอร์เลยด้วยความที่เขาแบบไบรท์กว่าสีผิวจริงก็จะพยายามแตะแบบน้อยๆแล้วก็เกลี่ยๆเอานะคะคือตัวนี้จะบอกว่าตอนที่จริงไม่เซตแป้งเลยอ่ะเขาก็ติดแมสน้อยมากเหมือนกันแต่ว่าถ้าอยากให้แบบเซฟหน่อยก็เซตแป้งด้วยจะดีกว่าเขามีเบอร์ให้เลือกน้อยมากทุกคนมีแค่3เบอร์เองแต่คือคนเกาหลีเขาก็ยังนิยมแบบใช้คูชั่นที่ให้ความสว่างกับผิวอยู่นะคะคือมันอาจจะแบบไม่ได้แมทช์กับสีคอขนาดนั้นแต่ว่าบางทีเขาก็จะใช้โทนอัพทาที่คอด้วยหรือว่าบางทีเขาก็แบบปล่อยไปเลยคือก็จะไม่ได้แบบว่าเน้นให้หน้าลอยขนาดนั้นนะแต่ว่าก็แค่ให้หน้าไบรท์ขึ้นเพราะเวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเห็นหน้าชัดดูไม่หมองเสร็จแล้วจะลงครีมบลัชนะคะครีมบลัชของ Chanel ตัวนี้คือสวยมากแบบผิวดูโกลว์สุขภาพดีแล้วก็มันติดทนมากด้วยคืออันนี้จริงจะลงเป็นเบสไว้ก่อนสีเขาจะแบบไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่ว่าเราก็สามารถบิวได้แล้วแต่เลยว่าใครจะอยากได้เข้มขนาดไหนเห็นความโกลว์ไหมทุกคนโกลว์จนแบบเสร็จแล้วจะลงแป้งนะคะเอาจริงคนเกาหลีเขาก็ไม่ได้แบบว่าให้ผิวตัวเองดูโกลว์ขนาดนั้นในชีวิตประจำวันนะคือเขาก็เซ็ตแป้งตลอดเพราะว่ายังไงก็ต้องใส่แมสอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีรองพื้นโกลว์ตัวไหนที่ไม่ติดแมสมั้งคนเขาก็เลยนิยมเซ็ตแป้งกันช่วงนี้แต่ว่าเวลาไปข้างนอกเนี่ยถ้าสมมติว่าเราต้องถอดแมสเพื่อแบบกินข้าวอะไรเงี้ยคนเขาก็ถอดแมสแล้วก็เอาคูชั่นมาตบทันทีเลยนะเสร็จแล้วจะเขียนคิ้วนะคะเขียนคิ้วก็ไม่มีอะไรมากจริงก็แบบเติมบางๆไปตรงที่มันแหว่งว่าจะซื้อดินสอเขียนคิ้วแต่ก็ลืมทุกทีเลยพอมาเขียนคิ้วถึงจำได้เนี่ย เสร็จแล้วก็ปัดขนคิ้วนะคะต่อมาจะแต่งตากันนะคะช่วงนี้จริงใช้พาเลตนี้บ่อยมากเป็นของ Peripera นะคะสีนี้มันจะเป็นสีออกแบบน้ำตาลอุ่นๆหน่อยแล้วก็จะลงทั่วๆเปลือกตาเลยจริงๆการลงอายแชโดว์ที่ขอบตาล่างเนี่ยเขาจะมีมีศัพท์ที่เรียกว่าเป็นแบบเป็นการคอนทัวร์ตานะคะคือมันก็แล้วแต่คนบางคนก็ไม่เหมาะกับการปัดอายแชโดว์ตรงถุงใต้ตาแบบนี้แต่ว่าอย่างของจริงคือถ้าสมมติไม่ปัดตามันจะดูบวมๆหน่อยแล้วก็จะลงสีนี้นะคะเป็นสีออกชมพูแบบ dry rose เหรอมันเป็นแบบชมพูอุ่นๆตุนๆแต่ว่าพอปัดมาเงี้ยมันก็อาจจะดูเหมือนเป็นสีส้มหน่อย
พูดยากเนาะ แต่นั่นแหละก็คือจะเป็นสีที่เข้มกว่าสีแรกประมาณ1 ระดับแล้วก็จะลงสีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะจะลงชิดขอบขนตาแบบนี้แล้วก็แอบลงขอบตาล่างนิดเดียวบริเวณขอบด้านนอกนะคะเสร็จแล้วจะดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันนะคะคนก็ยังสงสัยอยู่ทุกครั้งที่จริงอัพวิดีโอว่าดัดขนตาปัดขนตายังไงคือจริงอะมีคลิปให้คลิปที่จริงสอนดัดขนตาปัดขนตาอะไรเงี้ยจริงก็ยังทำเหมือนเดิมนะจริงก็แค่อย่างนี้แงบตั้งแต่โคนแล้วก็ค่อยๆไล่มาแต่ด้วยความที่ขนตาจริงค่อนข้างจะยาวด้วยมันก็เลยแบบเนี่ยเห็นปะอันนี้คือขนตาปกติมันค่อนข้างจะยาวมากเลยตอนนี้ทำไมมันยาวขนาดนี้เนี่ยมาสคาร่าจริงก็ยังใช้เป็นของ Canmade ตัวนี้นะคะแล้วก็ปัดขนตาล่างด้วยนะคะนี่นะทุกคนนี่คือขนตาจริง เสร็จแล้วเราจะเติมวิงวิงกันนะคะอันนี้เป็นของ Colorgram สีเบอร์ 07มันจะเติมแบบบนๆอย่างนี้แล้วก็เอานิ้วดับคนก็จะแบบว่าโอ้ยวันนี้แต่งหน้าสวยจังเลยแต่งหน้าเก่งจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วจะกรีดอายไลเนอร์เบาๆนะคะจึงจะเติมแค่แบบหางตาเสร็จแล้วปัดแก้มกันนะคะวันนี้จึงจะใช้เป็นสีนี้ละกันแล้วก็คอนทัวร์หน้านะคะสำหรับลิปจริงจะใช้เป็นอันนี้นะคะอันนี้เป็นของ Wake Make อันนี้ไม่ติดแมสนะคะสีที่จริงใช้เป็นเบอร์ 09ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นชิ้นแบบน้ำอะทุกคนบางพาร์ทของปากเนี้ยอย่างตรงเนี้ยมันจะไม่ติดฉะนั้นแนะนำให้ทาแบบบางๆแล้วก็รอให้มันแห้งไปนะคะนี่นะทุกคนสีมันสวยมากแล้วก็จะเติมไฮไลท์นะคะแล้วก็ช่วงนี้จริงชอบเติมขี้แมงวันนะคะฉะนั้นจริงก็จะเติมขี้แมงวันนิดนึงวันนี้เราจะมีแม่รับจมตรงไหนดีนะแล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะเดี๋ยวจริงจะสวิตช์ไปกล้อง iPhone เพื่อให้ทุกคนเห็นเมคอัพชัดๆไม่เจอกันโอเคแล้วนี่ก็เป็น everyday makeup ของจริงนะคะมันก็จะแบบมีความ simple แต่ก็เล่นสีแบบว่าให้มันถ่ายรูปออกมาแล้วหน้าตาดูสดใสดูสุขภาพดีแล้วก็ที่สำคัญคือนี่นะคะเมคอัพแบบแทบจะไม่ติดแมสเลยก็ยังไงหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิป everyday makeup ที่เกาหลีของจริงนะคะเอาจริงอยู่เกาหลีจริงแทบจะไม่แต่งหน้าเลยเพราะว่าเวลาเรียนแล้วก็ตื่นมาแบบหน้าสดแล้วก็เข้าเรียนแบบหน้าสดแล้วบางทีถ้าต้องอยู่ที่ห้องแล้วก็ตัดคลิปอะไรอย่างงี้จริงก็ไม่ได้แต่งหน้าเหมือนกัน ยังไงถ้าชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะแล้วไว้จึงจะหาลุคแต่งหน้ามาให้อีกใครอยากให้จริงแบบลองเมคอัพอันไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย